หญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่472เย่ชิวรีบตรวจหาบาดแผลบนร่างของฟังจีมิงจนพบรอยมีดใต้คางแผลเล็กแต่ตอนนี้บาดแผลกลายเป็นสีดำช่วยด้วยเย่ชิวร้องลั่นไปทางประตูห้องนางค่อยๆประคองฟังจีหมิงมานอนราบบนเตียงเขียนใบสั่งยาด้วยมือสั่นเทามอบให้ทหารที่เข้ามาพบนางในห้องนอนเย่ชิวบอกให้เขาเตรียมยาตามที่นางต้องการแล้วหมุนตัวกลับมาเตรียมเข็มทองทันทีที่ลู่ชิงอาบน้ำเสร็จนางกำลังล้มตัวลงนอนก็ได้ยินทหารมารายงานที่หน้าประตูห้องอาการงัวเงียหายไปทันทียู่หมิงชวนและลู่ชิงรีบลุกขึ้นมาสวมเสื้อผ้าวิ่งไปที่เรือนพักของเย่ชิวเห็นเย่ชิวให้คนเตรียมการไว้แล้วเพียงรอนางฝังเข็มให้ฟังจีหมิงฟังจีหมิงตอนนี้งุนงงสับสนเขานอนอยู่บนเตียงขมวดคิ้วมือเท้าบิดเกร็งหมอทหารหลายคนช่วยกันจับฟังจีหมิงไว้ไม่ให้เขาดิ้นพิษในร่างกายของเขาซับซ้อนนักพิษบางส่วนถ่ายออกมาได้แต่ไม่อาจขจัดไปให้หมดสิ้นข้าจะต้องฝังเข็มให้เขาต้องรบกวนแม่ทัพยู่แล้วเยชิวน้ำเสียงอ่อนแรงทว่าลุ่มลึกแต่ลู่ชิงเห็นเยชิวกำลังกดข่มความแค้นไว้ในใจเจ้าวางใจจะไม่มีใครรบกวนเจ้าลู่ชิงปลุกปลอบนางเดินออกมาสั่งให้ทหารฝีมือดีจำนวน 1,000 นายมาล้อมเรือนแห่งนี้ไว้คล้ายปราการเหล็กหลายชั้นทหารปลดเสื้อผ้าของฟังจีหมิงรวดเร็วลู่ชิงจึงไม่อาจรั้งอยู่ในห้องนางหยิบเก้าอี้หัวล้านมานั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูเรือนไม่คิดว่าหลันจ้านจะลงมือเวลานี้ตอนรุ่งสางประตูเรือนถูกเปิดออกมายู่หมิงชวนเดินออกมาคนเดียวฮู้หยินข้ามีบางอย่างต้องไปทำใน2 วันนี้ยู่หมิงชวนนั่งลงข้างกายลู่ชิงเขาขมวดคิ้วพาข้าไปด้วยลู่ชิงกังวล2 มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัวตกลงยู่หมิงชวนลุกขึ้นยืนส่งเฉาหงชางไปแจ้งทหารคนสนิทที่ติดตามยู่หมิงชวนมาหลายปีมีดาบที่ทำมาจากแร่ซิเดอไรต์ส่วนใหญ่ก็ถูกแจกจ่ายให้ทหารคนสนิทของยู่หมิงชวนเท่านั้นเมื่อพวกเขามาถึงยู่หมิงชวนกลับเข้าไปในเรือนของเย่ชิวพูดคุยกับนางอีกเล็กน้อยแล้วเดินออกมาเป็นอย่างไรพวกเราจะลงมือเมื่อไหร่ลู่ชิงร้อนรนลุกขึ้นยืนกลับไปนอนก่อนยู่หมิงชวนจูงมือลู่ชิงกลับไปยังเรือนของพวกเขาทำลู่ชิงตกตะลึงเวลานี้นางคิดว่ายู่หมิงชวนคงไม่ชวนนางทำเรื่องไร้สาระแต่นางก็ตามเขากลับไปแต่โดยดีพวกเขายุ่งมาทั้งคืนต่อให้พวกเขาแข็งแรงแค่ไหนก็ยังต้องนอนหลับพักผ่อนลู่ชิงล้มตัวลงทว่านางนอนไม่หลับฮู้หยินหรือเจ้าอยากให้ข้ากล่อมเจ้านอนร่างสูงว่าเขาพลิกตัวมาทาบทับร่างบางทันทีลู่ชิงตกใจจนทำอะไรไม่ถูกร่างกายของนางกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วพวกเขาร่วมรักกันได้แต่นางผลักสามีออกเขาฉวยข้อมือบางไว้นอนหลับไม่เพียงพออาจไม่มีแรงทั้งพวกเราไม่ได้นอนมาทั้งคืนยู่หมิงชวนยกร่างขึ้นเล็กน้อยปลดสายรัดเอวของนางออกซุกหน้าต่ำลงไปไม่นานขลุ่ยหยกก็ซุกเข้าไปในช่องอุ่นชื้นรัดรึงร่างบอบบางตอบสนองทันทีกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขลู่ชิงพลอยหลับไปร่างกายของนางเพิ่งหายดีไม่กี่วันยู่หมิงชวนไม่ได้กระแทกกระทันรุนแรงเพราะเขาตั้งใจนั่นเองตอนเย็นลู่ชิงตื่นขึ้นมาก็พบว่านางนอนอยู่คนเดียวนางได้ยินหลายคนกำลังสนทนาอยู่ข้างนอกห้องจึงลุกขึ้นสวมเสื้อผ้ารวดเร็วแต่มีดดาบคู่เยี่ยหลิงของนางหายไปเปิดประตูออกมาลู่ชิงเห็นทหารนับร้อยนาย
มายืนเข้าแถวเรียบร้อยอยู่ในสวนหย่อมยู่หมิงชวนกำลังอธิบายทหารเหล่านั้นมีดาบเยี่ยหลิงและมีดาบสั้นรวมถึงเชือกปีศาจถูกนำมาวางไว้หน้าประตูลู่ชิงงุนงงคิดเปิดปากถามกำลังยื่นมือไปหยิบดาบนางถูกหวินลั่วห้ามไว้ก่อนดาบของท่านทุกเล่มถูกเคลือบพิษไว้จะต้องสวมถุงมือที่เย่ชิวเตรียมไว้ให้ก่อนหวินลั่วชูถุงมือขึ้นมาตรงหน้าลู่ชิงจำได้ว่าเป็นถุงมือที่เย่ชิวใช้เป็นประจำเนื้อผ้าทำมาจากหนังสัตว์เนื้อบางและนิ่มสวมแล้วกระชับมือหยิบฉวยสิ่งของไม่ลื่นหลุดมือหวินลั่วสวมถุงมือแล้วหยิบดาบมากวัดแกว่งหลายครั้งคล่องมือนักใครวางยาพิษลู่ชิงสงสัยเห็นประกายสีเขียวบนดาบเยี่ยหลิงของนางข้าไม่รู้เย่ชิวใช้เวลาเตรียมกว่าครึ่งวันตอนนี้ดาบหอกและมีดดาบของพวกเรารวมถึงเชือกปีศาจถูกเคลือบยาพิษไว้ตอนบ่ายบุรุษของท่านจะเตรียมยาพิษใส่ลงไปในห่อสายฟ้าแล้วดวงตาสุนัขจิ้งจอกก็เหลือบมองยู่หมิงชวนที่กำลังออกคำสั่งกับทหารเหล่านั้นคราวนี้หวินลั่วดูชื่นชมยู่หมิงชวนมากนี่เป็นครั้งแรกลู่ชิงยังหวังว่าพวกเขาจะชนะพวกเขาสองสามีภรรยาดูแลคนพวกนี้อย่างไรคนพวกนี้ก็ดูแลพวกเขาเช่นนั้นเห็นเช่นนี้นางก็รู้สึกมีความสุขตื่นขึ้นมาไม่นานลู่ชิงก็ท้องร้องนางจึงไม่ได้สวมถุงมือของเย่ชิวหวังจิ้นให้คนนำอาหารมาส่งที่เรือนหลักจากนั้นทุกคนในเรือนซีเฟิงก็เริ่มเตรียมตัวออกเดินทางหลังทานอาหารลู่ชิงสวมถุงมือและดาบคู่เยี่ยหลิงติดไปนางเดินตามยู่หมิงชวนท่านได้หลับบ้างหรือไม่เหนื่อยหรือไม่เป็นไรข้าหลับอยู่ข้างกายเจ้าจนถึงเที่ยงเพียงพอแล้วยู่หมิงชวนเกี่ยวปลอยผมที่กระจัดกระจายหนีบไว้ข้างหูของฮูหยินกำชับนางให้คอยตามเขาไว้ตลอดเวลาครั้งนี้พวกเขาต้องเร่งมือลู่ชิงพยักหน้าหนักๆหลายครั้งเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาร่างกายของนางตอนนี้หายดีมีหวินลั่วคอยคุ้มกันฝีมือดาบของนางก็ดีขึ้นมากคนส่วนใหญ่ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางอย่างน้อยอาจเรียกนางว่ายอดฝีมือไม่ใช่ภาระเมื่อท้องฟ้ามืดลงทหารหลายร้อยนายออกมาคราวนี้พวกเขาสวมชุดดำสนิทลอบออกจากเมืองเงียบๆแทนที่พวกเขาจะขี่ม้าพวกเขาเดินเท้าไปตามทางมือกุมดาบไว้ตลอดไม่ให้เกิดเสียงนั่นเองไม่นานยู่หมิงชวนแบ่งทหารฝีมือดี500 นายแยกออกไปคนละทางแต่ละกลุ่มมียอดฝีมือนำทางไปอย่างเช่นเฉาหงชางเตี๋ยหยุนโม่และเจียงฟางก็ออกมาพร้อมพวกเขาด้วยแต่ทหารฝีมือดีที่สุดย่อมติดตามยู่หมิงชวนยอดฝีมือหลายคนรอบกายลู่ชิงก็เพียงพอจะรับมือคนกลุ่มใหญ่ได้สบายยู่หมิงชวนและเตี๋ยหยุนโม่หารือกันตลอดบ่ายถึงสถานที่เป็นไปได้ที่คนของหลันจ้านใช้หลบซ่อนตัวเมื่อทหารกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพบเจอศัตรูพวกเขาจะต้องทุ่มทิ้งห่อสายฟ้าเพื่อส่งสัญญาณแล้วทุกคนจะวิ่งไปช่วยกลุ่มของลู่ชิงจะต้องเดินผ่านภูเขาที่มีระยะทางถึง15 ลี้ไปทางตะวันตกของเมืองหนานอันในฤดูใบไม้ผลิลู่ชิงเดินทางไปที่นั่นเพื่อเด็ดดอกไหวฮัวต้นไม้ในแถบนั้นหนาแน่นมากเหมาะจะเป็นสถานที่ซ่อนตัวที่ดีหลังวางกำลังขวางไว้ทุกจุดเข้าออกทหารส่วนใหญ่ปีนขึ้นเขาหมอบต่ำคลานว่องไวลู่ชิงรอคอยอยู่ตรงตีนเขาไม่ได้ปีนขึ้นไปเพราะนางและยู่หมิงชวนไม่ค่อยถนัดทหารที่ปีนขึ้นไปล้วนมีมือและเท้าแผ่วเบาเหมือนแมวไม่เกิดเสียงสักนิดหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่473คนที่รออยู่ที่ตีนเขาไม่ได้รอนานทหารจากบนเขาคลานลงมาสายหน้าให้ยู่หมิงชวน
ไม่นานทหารกลุ่มนั้นก็เริ่มคลานขึ้นไปบนเขาลูกต่อไปค้นหาพวกของรันจ้านอย่างนี้เมื่อพวกเขาค้นหาถึงเขาลูกที่ 4พวกเขาได้ยินเสียงดังสนั่นจากทางตะวันออกเฉียงใต้คิดว่าทหารของว่านเจี้ยนเฉิงพบพวกของรันจ้านเข้าแล้วทหารกลุ่มอื่นมุ่งไปทางตะวันออกเฉียงใต้อย่างรวดเร็วจากนั้นเกิดเสียงระเบิดขึ้นอีกหลายครั้งคาดว่าทหารว่านเจี้ยนเฉิงปะทะกับยอดฝีมือแล้วเมื่อพวกเขาไปถึงไม่รู้ว่าทหารว่านเจี้ยนเฉิงบาดเจ็บไปมากน้อยแค่ไหนห่างอีกไปราว10 ลี้ระยะเวลาน้อยกว่า1 คืบพวกเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาแห่งนั้นที่นี่มีต้นไม้ไม่มากไม่ถือว่าเป็นสถานที่ซ่อนตัวที่ดีแต่มีแอ่งน้ำบ้านร้างอยู่ข้างแอ่งน้ำ2 หลังชาวบ้านมาที่นี่เพื่อตกปลาตอนนี้ถูกทิ้งร้างไว้เวลานี้มีเสียงตะโกนเสียงดาบฟาดฟันผ่านไปนานยังไม่มีใครแพ้ชนะฝ่ายของรันจ้านเองนำคนมาไม่น้อยฝีมือของเขาสูงส่งนักเข้าไปใกล้แอ่งน้ำยู่หมิงชวนโบกมือทหารฝีมือดีแยกตัวนำทหารพุ่งเข้าไป2 ทางล้อมแอ่งน้ำเอาไว้ทันทีที่พวกเขาเข้าไปใกล้ยู่หมิงชวนเห็นเฉาหงชางนำทหารว่านเจี้ยนเฉิงสังหารทหารฝ่ายตรงข้ามเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดหลี่หลานซินประกบอยู่ข้างหลังเขามือของนางฟาดเชือกปีศาจป้องกันด้านหลังของเฉาหงชางไว้แส้ปีศาจโบกสะบัดปรากฏแสงบูบว่าเป็นระยะไม่รู้ว่าพวกเขาบาดเจ็บหรือไม่ยังมีทหารว่านเจี้ยนเฉิงนอนตายบางส่วนเป็นทหารของรันจ้านทหารของยู่หมิงชวนร่วมช่วยเหลือพวกของตนเดิมทหารของว่านเจี้ยนเฉิงปะทะ1 ต่อ 1ก็กลายเป็น3 ต่อ 1ทางหนึ่งมีเตี๋ยหยุนโม่นำทหารว่านเจี้ยนเฉิงมาถึงพวกเขาเข้ามาสมทบเลือดเนื้อสาดกระเซ็นกลิ่นคาวลอยคละคลุ้งในอากาศค่ำคืนในฤดูใบไม้ร่วงอากาศอาจทำให้คนเจ็บป่วยง่ายทว่าทหารว่านเจี้ยนเฉิงกลุ่มนี้คุ้นเคยกับศพและคาวเลือดเป็นอย่างดีลู่ชิงจับตาดูคนผู้เดียวเท่านั้นรันจ้านยังรักษาชีวิตของตนเองไว้ได้ขณะเขาถูกทหารกลุ่มรุมมากกว่า10 คนพร้อมกับยู่หมิงชวนเลยอินและยอดฝีมือคนอื่นพุ่งไปหารันจ้านล้อมเขาเอาไว้ทหารฝีมือด้อยกว่ายู่หมิงชวนล่าถอยออกไปรวดเร็วปล่อยให้พวกเขารับมือรันจ้านโอ้พวกเจ้าขนทหารมากมายมาจัดการข้าคิดว่าจะสำเร็จรันจ้านเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดเขาคล้ายไม่ได้บาดเจ็บสาหัสรอบกายรันจ้านซากศพส่วนใหญ่เป็นทหารของว่านเจี้ยนเฉิงเห็นทหารว่านเจี้ยนเฉิงไม่กลัวตายบรรยากาศก็ยิ่งเย็นเยียบปากของรันจ้านปิดสนิทมือข้างหนึ่งถือมีดดาบเตรียมล่าถอยแววตาระแวดระวังมากขึ้นรันจ้านคนมากมายไม่อาจสังหารเจ้านั่นเพราะเจ้าเป็นแม่ทัพมากความสามารถทำไมยังคิดหนีอีกรันจ้านปิดปากแต่ลู่ชิงเผยรอยยิ้มเลือดเย็นไอสังหารท่วมท้นแล้วนางรับรู้เพียงว่าทหารของนางล้มตายไปไม่น้อยพวกเขาล้วนเป็นทหารที่ยืนต้อนรับนางเมื่อครั้งนางเดินทางมาถึงด่านอู่เหมือนครั้งแรกพวกเขากระทั่งเคยคุกเข่าเรียกนางฮูหยินหลังนางแต่งงานให้ยู่หมิงชวนพวกเขายังเคยทำเกลือด้วยกันเดินทางออกไปเสาะหาสินแร่เหล็กด้วยกันพวกเขาร่วมสังหารทหารชาวหยูเถียนด้วยกันฆ่าชาวเฉียงด้วยกันลู่ชิงจดจำชื่อของพวกเขาได้ทุกคนไม่เคยลืมหน้าตาและนิสัยของพวกเขามาตอนนี้พวกเขาล้มตายอยู่บนพื้นดินเย็นเฉียบและเมื่อเช้านี้ฟังจีหมิงเกือบรันจ้านแปลกใจเมื่อเห็นรอยยิ้มเย็นยาเยือกของลู่ชิงหญิงม่ายผู้นี้มีฝีมือไม่เท่าไหร่เขาไม่เห็นนางอยู่ในสายตาส่วนยู่หมิงชวนเสียสติแล้วเขาพานางมาที่นี่ด้วย
พวกเขาสู้กันอยู่หลายกระบวนท่ารันจ้านชักไม่แน่ใจมีดาบคู่ในมือของหญิงม่ายผู้นี้งดงามไร้ทิฏฐิฝีเท้าของนางพลิ้วไหวว่องไวความเครียดแค้นท่วมท้นทวงท่าไม่แข็งเกร็งนั่นหมายความว่านางไม่ได้ตื่นกลัวจิตใจหนักแน่นมั่นคงถือเป็นยอดฝีมือรันจ้านไม่เสียเวลาคบคิดอีกเห็นคนรอบตัวเขาถอยตามดาบในมือเปลี่ยนเป็นดุดันพลิกแพลงไม่อาจคาดเดานี่เป็นครั้งแรกที่รันจ้านรู้สึกว่าเขาอาจต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ไม่ใช่นิสัยของเขาที่จะนั่งรอความตายมิเช่นนั้นเขาคงไม่มีชีวิตอยู่มาจนถึงป่านนี้เจ้าสังหารข้าฟางจีหมิงก็ต้องตายมีข้าเท่านั้นที่รักษาเขาได้ประโยคนี้ทหารว่านเจี้ยนเฉิงคุ้นเคยดีทุกคนหวนคิดถึงเจิ้งอีนางใช้เชือกปีศาจทำร้ายทหารว่านเจี้ยนเฉิงก็ข่มขู่พวกเขาเช่นนี้ข้าคิดว่าเจ้าและเย่ชิวร่วมสาบานกันมาก่อนแต่ไม่คิดว่าเจ้าจะไม่รู้ฝีมือของนางลู่ชิงยิ้มเยาะเขาดาบสองมือกวัดแกว่งเร่งร้อนมีเพียงนางคนเดียวรันจ้านไม่อาจต้านทานไม่ต้องพูดถึงยอดฝีมือคนอื่นไม่นานมีดดาบในมือก็หักเศษเหล็กกล้าปลิดปลิวไปกับผ้าไหมสีแดงถูกผ้าไหมสีแดงฉกรัดไว้กระชากหายไปรวมถึงอาวุธลับที่รันจ้านพกไว้คิดว่าถ้าเขาไม่หนีเขาจะต้องตายแล้วแม่ทัพรันท่านจำข้าไม่ได้แล้วคุณชายจากตระกูลสูงศักดิ์หลงลืมเสียแล้วข้าเลยอินพวกเราเคยพบกันหลายครั้งเมื่อหลายปีก่อนเลยอินหัวเราะพุ่งเข้ามายังมีช่องว่างระหว่างลู่ชิงและรันจ้านเขาก็สอดมือเข้าไปมีดาบของหวินลั่วแหลมคมทิ่มแทงบนร่างของรันจ้านหลายแห่งมีดาบของยู่หมิงชวนคมกริบกว่าพุ่งเข้ามาที่ใบหน้าของเขาสังหารเขาได้ทันทีคราวนี้รันจ้านหลบไม่พ้นทหารกลุ่มนี้ฝีมือกล้าแข็งนักโดยเฉพาะเลยอินและหวินลั่วคนทรยศหลายคนกลุ่มรุมเขาพุ่งมาหาเขาคนเดียวเรื่องอัศจรรย์จึงเกิดขึ้นรันจ้านเหลือบเห็นช่องว่างหดตัวถอยออกทางด้านข้างพ้นรัศมีคมดาบของยู่หมิงชวนอย่างหวุดหวิดหนีรอดจากคมดาบมากมายที่หมายจะปิดชีวิตเขาแต่ธนูสีขาวปรากฏพุ่งแทงเข้าที่แขนรันจ้านไม่มีเวลาดึงมันออกสองมือสองเท้าปีนป่ายขึ้นเนินเขารวดเร็วตะเกียกตะกายลุนลานคนมากมายไล่ตามรันจ้านพุ่งธนูตามมาไม่หยุดถี่ขึ้นไม่มีธนูสีขาวแต่ยังมีธนูดอกอื่นอีกรันจ้านวิ่งไปที่เขาซ่อนม้าเอาไว้ปีนขึ้นหลังม้าได้แล้วตบก้นม้าอย่างแรงด้วยดาบหักในมือม้าร้องเสียงดังทะยานไปข้างหน้าพวกของลู่ชิงหลายคนขึ้นควบม้าไล่ตามมีบางคนทุ่มห่อสายฟ้าไปทางรันจ้านปรากฏว่าไม่โดนตัวอีกฝ่ายแต่ทำให้ม้าที่วิ่งตามหลังมาตื่นตกใจเท้าวิ่งหลบประกายไฟแล้วสองขาที่เหลือจะวิ่งตามม้าสี่ขาของรันจ้านได้เขาจึงหลบหนีไปได้เช่นนี้เองยู่หมิงชวนและลู่ชิงพร้อมจะเดินทางกลับสังหารทหารของรันจ้านคนสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เริ่มเก็บซากศพพี่น้องกลับบ้านครั้งนี้พวกเขาสูญเสียยอดฝีมือไป37คนส่วนใหญ่ตายภายใต้คมดาบพิษของรันจ้านฟังจีหมิงถูกสะกิดเล็กน้อยก็แทบเอาชีวิตไม่รอดพี่น้องล้มตายเพราะโดนพิษของเขานั่นเองกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยก็เข้ายามอินพวกเขากลับเข้าเมืองโดยไม่คิดจะไล่ตามรันจ้านอีกหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่474ลู่ชิงเผยยิ้มกลับไปพร้อมกับยู่หมิงชวนเพื่อดูว่าฟังจีหมิงเป็นอย่างไรบ้างรันจ้านควบม้าไปตลอดทางจู่ๆเขารู้สึกคันที่แขนซ้ายเมื่อท้องฟ้าสว่างรันจ้านแทบทนไม่ไหวเขาประคองสายบังเหียนไม่ถนัด
ส่วนม้าก็เหนื่อยเกินกว่าจะวิ่งต่อหากขืนบังคับให้มันวิ่งต่อไปก็มีแต่ตายเท่านั้นลงมาจากหลังม้าแล้วรันจ้านเดินเท้าต่อจนมาถึงเนินเขาจึงซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเห็นบ่อน้ำพุอยู่ข้างหลังเนินเขาหลันจ้านก็รีบวิ่งไปค่อยๆถอดเสื้อผ้าเขาดึงธนูออกจากแขนความเจ็บปวดทุเลาลงอาการคันค่อยๆบรรเทาคิดว่าพิษที่ทหารว่านจี้นเฉิงใช้ทำให้เขามีอาการชาไม่อาจขยับเขยื้อนได้ชั่วขณะส่วนพิษทั่วไปมีฤทธิ์เพียงเล็กน้อยต่อร่างกายของเขาแต่พิษที่เคลือบบนหัวธนูขนนกสีขาวต้องมีฤทธิ์รุนแรงแทนที่จะทำให้เขาตายทันทีมันกลับทำให้เขาเจ็บปวดหรือว่านเจี้ยนเฉิงอยากนำตัวเขาไปทรมานรันจ้านทำเสียงขึ้นจมูกเขาหาได้ใส่ใจเรื่องนี้ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำจากบ่อน้ำพุแล้วรันจ้านก็โรยยาที่เขาพกติดตัวมาสวมเสื้อกลับไปตั้งใจจะไปจับปลาหรือล่าไก่ป่าสักตัวมาเป็นอาหารทว่าแขนข้างนั้นเกิดอาการคันอีกเขาหงุดหงิดไม่น้อยรออยู่แถวนั้นจนกระทั่งเที่ยงไม่เห็นยู่หมิงชวนและคนอื่นตามมาก็คิดว่าพวกเขาน่าจะกลับไปจัดการเสบียงในเมื่อเป็นเช่นนี้รันจ้านก็ตัดสินใจพักสัก2 วันแล้วค่อยเดินทางข้ามด่านหานกู่ส่วนฟังจีหมิงเปลี่ยนเป็นคนละคนใบหน้าของเขาซีดเหลืองเหมือนกระดาษทองดวงตาปิดจมูกบานของเขาหายใจเร็วขึ้นแต่เย่ชิวกลับมองหน้าเขาด้วยอารมณ์หลากหลายนางค่อยๆใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดคราบเลือดที่ไหลซึมออกมาทางรูขุมขนบนใบหน้าและตามเนื้อตัวล้างแค้นให้ฟังจีหมิงแล้วแต่รันจ้านจะไม่ตายเขาจะกลายเป็นผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิงลู่ชิงยืนอยู่ข้างนอกห้องบอกเย่ชิวที่นั่งอยู่ในห้องสีหน้าของเย่ชิวเครียดขึ้นลู่ชิงไม่เคยเห็นสีหน้าของนางเช่นนี้มาก่อนไม่มีใครบนโลกนี้ขจัดพิษให้เขาได้เขาหวังว่าเขาจะมีความสุขเย่ชิวกล่าวค่อยๆปรับสีหน้าเป็นนุ่มนวลตาเหม่อมองไปไกลเย่ชิวเจ้าเป็นสตรีทำไมเจ้าต้องระเหเร่ร่อนไปทั่วในกาลยุคเช่นนี้ข้าจะพาเจ้ากลับฉิงโจวบิดามารดาของข้าไม่มีชีวิตอยู่แล้วเจ้าไม่ต้องคอยปรนนิบัติพวกเขามีเพียงพวกเรา2 คนในชีวิตนี้ไม่สิพวกเราจะต้องมีบุตรสักหลายคนตกลงหรือไม่เวลานั้นรันจ้านบาดเจ็บนางรักษาเขาจนมีอาการดีขึ้นเขาเกลี้ยกล่อมนางบอกว่าเขาอยากแต่งให้นางเย่ชิวเวลาเจ้ายิ้มเจ้าเหมือนข้านักนี่สิถึงจะเป็นใบหน้าของคู่สมพงษ์กันเช่นนั้นเจ้าแต่งให้ข้านะเขาชอบยิ้มให้นางเขาจงใจทำให้นางยิ้มบ่อยๆเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเหมาะจะเป็นสามีภรรยาเย่ชิวข้าต้องไปสวามิภักดิ์ต่อฉือเล่อเพื่อความอยู่รอดข้าไม่มีทางเลือกอื่นทหารของเขาตามหาเขาจนพบเป็นทหารชาวซยุงหนิวแล้วเขาก็ออกคำสั่งให้ทหารพวกนั้นนำนางไปขังไว้เย่ชิวเจ้าจะต้องตายหากเจ้าไม่กินใครบอกว่าเนื้อเหล่านี้เป็นเนื้อมนุษย์พวกเขาขาดเสบียงแต่กลับลุกขึ้นมาย่างเนื้อตอนกลางดึกหรือเขาลืมไปแล้วว่านางเป็นหมอนางบอกได้ว่าเนื้อตรงหน้านั้นเป็นเนื้อมนุษย์หรือไม่คืนนั้นนางร่วมรักกับรันจ้านแล้ววางยานอนหลับเขาลอบจากไปเงียบๆตั้งแต่นั้นมานางก็กลายเป็นสตรีหน้าตาน่าเกลียดเดินทางมุ่งหน้าไปเหลียงโจวน้ำตาไหลออกทางหางตาเย่ชิวซับมันทิ้งไปก้มลงมองก็เห็นว่าฟังจีหมิงไม่มีเลือดไหลออกมาแล้วนางเช็ดตัวเขาด้วยเหล้ายาและห่มผ้าไว้เย่ชิวหันกลับไปมองเห็นลู่ชิงยังยืนอยู่หน้าห้องมองนางด้วยความเป็นห่วงเรื่องในอดีตปล่อยมันไปเถอะไม่ใช่ความผิดของเจ้าไม่มีใครรู้ว่าเจ้าจะได้พบใครในเวลานั้นหลงเหลือเพียงความทรงจำที่ดีไว้ก็เพียงพอแล้วลู่ชิงเดินเข้ามาในห้องตบไหล่นางเบาๆ
เห็นดวงตารื้นน้ำตาคู่นั้นก็จับศีรษะทุยมาซบลงบนไหล่รูปหลังนางเบาๆฟังเสียงนางร่ำไห้จนเสียงสะอื้นของเย่ชิวเบาลงลู่ชิงก็สั่งให้คนไปทำโจ๊กและเครื่องเคียงนางบังคับให้เย่ชิวทานเป็นเพื่อนนางแต่เย่ชิวไม่ยอมตักเข้าปากสักช้อนเย่ชิวฟังจีหมิงจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วถ้าเจ้ายังไม่กินอีกเกรงว่าเขาเองก็คงไม่รอดลู่ชิงยื่นชามมาให้เย่ชิวนางเกลี้ยกล่อมคนไม่เป็นรู้จักแต่ใช้วิธีตรงไปตรงมาถือว่าได้ผลดีที่สุดเย่ชิวกัดริมฝีปากยื่นมือมารับถ้วยโจ๊กดื่มจนหมดรวดเดียวนางกัดกินหมั่นโถหมดไป2 ลูกลู่ชิงยังรั้งอยู่ในเรือนจนเย่ชิวพลอยหลับไปนางจึงเดินออกมากลับไปยังเรือนซีเฟิงขณะนางล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงคนมาอยู่หน้าห้องท่านเจ้าเมืองลู่เจ้าหมูเฟยกลับมาแล้วลู่ชิงได้ยินแล้วตื่นตะลึงคิดว่าเจ้าหมูเฟยคือจูเฟยเขากลับมาแล้วหัวจริงล่ะก่อนนางเปิดปากถามนางก็เห็นทหารกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างนอกหน้าตาและเนื้อตัวของพวกเขาคล้ายไปผจญกับควันไฟมาถึงไม่ได้เปื้อนเขม่าดำมากนักแต่เสื้อผ้าดำและสกปรกอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้นางประหลาดใจนั่นคือสีหน้าของพวกเขาอาจบอกได้ว่าไม่น่าดูนางเห็นหัวจริงนางแทบจดจำเขาไม่ได้เลยเส้นผมของเขาถูกเผาไปบางส่วนมวยผมหลุดรุ่ยเสื้อผ้าบางส่วนถูกเผาผิวหนังมีแผลไฟไหม้น้ำเหลืองไหลออกมาใบหน้าอันหล่อเหลามีร่องรอยถูกไฟไหม้บาดแผลถูกพันเอาไว้ลวกๆน้ำเหลืองไหลซึมบนผ้าพันแผลเนื้อตัวใต้ร่มผ้ามีรอยขีดข่วนไม่น่าดูสักนิดลู่ชิงกรอกตามาสบตากับหัวจริงดวงตาของเขาแห้งผากแดงก่ำเส้นเลือดฝอยแตกไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ข่มตาหลับมากี่คืนแล้วแววตาโศกเศร้าของเขาทำให้หัวใจของลู่ชิงกระตุกวูบหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าลู่ชิงถามหันมามองจูเฟยถึงสภาพของจูเฟยดีกว่าหัวจริงแต่บาดแผลตามเนื้อตัวของเขามีมากกว่าแววตาโศกเศร้าแห้งผากไม่ต่างกันเมื่อจูเฟยกำลังจะเปิดปากเล่าหัวจริงสุดเข่าลงหูหยินข้าสมควรตายตุบเขาโขกศีรษะกับพื้นพึมพำคนในที่นั้นสีหน้าหม่นหมองไปตามๆกันเกิดอะไรขึ้นลู่ชิงถามอีกยื่นมือไปประคองหัวจริงลุกขึ้นแต่อีกฝ่ายขัดขืนดึงดันจะคุกเข่าลู่ชิงจึงเงยหน้ามองจูเฟยอีกครั้งเห็นเขาสุดเข่าลงเช่นกันโขกศีรษะดังตุ๊บเสียงดังฮูหยินพวกเราทำผิดพลาดโปรดลงโทษพวกเราด้วยลู่ชิงได้ยินนางหงุดหงิดยื่นเท้าไปเตะสีข้างของจูเฟยถ้าพวกเจ้ายังไม่รีบอธิบายข้าจะสับพวกเจ้าเป็นชิ้นข้ามีเรื่องต้องบอกเจ้าก่อนหัวจริงเจ้ากลายเป็นพ่อคนบุตรชายของเจ้าอายุ3 เดือนแล้วเจ้ายังไม่ยอมพูดอีกหัวจริงเงยหน้ามองลู่ชิงแล้วก้มหน้าลงหน้าผากจรดพื้นข้าหัวจริงไม่สมควรมีบุตรชายของข้าปลอดภัยดีแต่บุตรของคนอื่นต้องมาตายเพราะข้าหัวจริงไม่สมควรมีบุตรชายไม่สมควร หญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่475ได้ยินเช่นนี้ลู่ชิงขมวดคิ้วแน่นขึ้นมองหัวจริงคล้ายคนเสียสตินางเดินไปหาจูเฟยแทนนั่งยองลงแล้วสบสายตากับเขาจูเฟยหลุบตารอยยิ้มในดวงตาที่เขามีเสมอมาเลือนหายไปฮู้หยินพวกเราเผาเสบียงในเมืองกวนจงเผาเรียบร้อยดีไม่ใช่หรือถือว่าพวกเจ้ามีความดีความชอบแล้วจะทำผิดได้อย่างไรลู่ชิงหัวใจหล่นวูบ
ไม่รู้ว่าพวกเขาเผาเสบียงไปมากเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าพวกเขาสมควรฉลองเกิดอะไรขึ้นกันแน่จูเฟยเงยหน้ากัดฟันกรอดสองมือของเขาตบลงบนพื้นโขกศีรษะของตนเองอีกด้วยความเคืองแค้นหลิวเหยาจับสตรีอ่อนแอคนชราและเด็กในกวนจงสังหารเผาพวกเขาทั้งเป็นโรยเกลือเสียบไม้ย่างกลายเป็นอาหารเลี้ยงทหารในกองทัพแทนอะไรนะลู่ชิงดวงตาเบิกกว้างทันทีเสียงของจูเฟยกลายเป็นเสียงฟ้าผ่าดังก้องในหัวแข้งขาพลันอ่อนแรงนางเคยเห็นทหารของชื่อเล่อสังหารและย่างคนเหล่านั้นทั้งเป็นมาแล้วทหารชาวสยงหนูทานเนื้อมนุษย์แต่หลังนางเดินทางเข้ามาทำศึกในภาคกลางกลับไม่ได้พบเห็นเรื่องนี้อีกคราวนี้ไม่คิดว่านางหัวจริงโขกศีรษะคล้ายกำลังทุบกระเทียมบาดแผลบนใบหน้ามีเลือดซึมออกมาลู่ชิงตาเบิกค้างนางไม่ใส่ใจการกระทำของหัวจริงทั้งไม่รู้ว่าควรพูดหรือทำอย่างไรดีสมองขาวโพลนแล้วเห็นเช่นนี้หวินลั่วทนไม่ไหวขยับมาดึงลู่ชิงให้ลุกขึ้นพยักหน้าให้โป๋จีไท่นำเก้าอี้เข้ามาประคองลู่ชิงนั่งลงบนเก้าอี้สุดท้ายลู่ชิงประสบการณ์ยังน้อยคิดว่าหลายปีที่ผ่านมาหลิวเหยาและกองทัพถือปฏิบัติเช่นนี้หากกองทัพขาดเสบียงชาวฮั่นจะกลายเป็นเสบียงของกองทัพแทนถือเป็นเรื่องปกติในฝั่งตะวันออกของหุบเขาไท่หางซึ่งกองทัพของชื่อเล่ออยู่ที่นั่นเช่นกันวินลั่วรินน้ำให้ลู่ชิงเขาตบไหล่นางถ้าเจ้าสงสารคนพวกนั้นก็ลุกขึ้นมาสังหารพวกเขาไม่ใช่ว่าพวกเราพร้อมแล้วหรือลู่ชิงพยักหน้ารับเหลือบมองทหารคนสนิทที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าโบกมือให้พวกเขาพวกเจ้าเดินทางมาทั้งวันทั้งคืนคงเหนื่อยมากแล้วกลับไปอาบน้ำหาอะไรกินไปที่หน่วยเสบียงรักษาบาดแผลของเจ้าฮู้หยินพวกเราหุบปากทำตามที่ข้าสั่งลู่ชิงน้ำเสียงเด็ดขาดแฝงไปด้วยอำนาจอย่างไม่ต้องสงสัยจูเฟยชะงักแล้วเข้ามาประคองหัวจริงที่อ่อนระหวยโรยแรงกลับออกไปก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าวจูเฟยหันหลังกลับไปหยิบมีดดาบโม่มาจากทหารลาดตระเวนคนหนึ่งฮู้หยินมีดดาบโม่ของท่านแม่ทัพขอรับลู่ชิงพยักหน้าให้โป๋จิไท่เดินไปรับมีดดาบโม่มีดดาบโม่ถูกพันอยู่ในผ้าสกปรกเพื่อไม่ให้สะดุดตาเปิดผ้าออกมามีดดาบโม่ยังแวววับคมกริบเหมือนเดิมจูเฟยค้อมเอวคารวะลู่ชิงแล้วลากหัวจริงจากไปด้วยกันสวนกับยู่หมิงชวนที่กำลังเดินเข้ามาเขาเพิ่งได้ยินข่าวจึงรีบเดินทางกลับมาที่เรือนซีเฟิงแต่เขาต้องชะงักสีหน้าตะลึงลานเมื่อเห็นสภาพของทหารคนสนิทเขาอยากเปิดปากถามแต่เหลือบเห็นลู่ชิงนั่งอยู่ในสวนหย่อมสีหน้าของนางไม่ค่อยดีนักยังไม่ไปอีกลู่ชิงสำทับมาอีกเสียงนี้ห้าวหาญเด็ดเดียวยิ่งกว่าเสียงออกคำสั่งของยู่หมิงชวนจูเฟยรีบเร่งฝีเท้าออกไปรวมกับทหารลาดตระเวนของเขาฮู้หยินมีอะไรยู่หมิงชวนรู้สึกถึงความผิดปกติช่วยมือของลู่ชิงไว้ก็พบว่ามือนุ่มนิ่มของนางเย็นเฉียบวินลั่วบอกเล่าสั้นๆแต่สีหน้าของยู่หมิงชวนยังดีกว่าลู่ชิงหน่อยแต่เรียวคิ้วงดงามฉายแววเกลี้ยกล่อมคนชาราและหญิงสาวรวมถึงเด็กเล็กกลายเป็นอาหารของกองทัพแล้วเด็กหนุ่มและชายชะกันเล่ายู่หมิงชวนมองวินลั่วแม่ทัพยู่น่าจะเดาได้กองทัพย่อมต้องเกณฑ์บุรุษไปเป็นทัพหน้าวินลั่วเหลือบมองยู่หมิงชวนสีหน้าไม่ค่อยพอใจกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแล้วชื่อเล่อก็ทำเช่นเดียวกันเด็กหนุ่มและชายชะกันกลายเป็นทัพหน้า
พวกเขาจะถูกเหยียบย่ำและต้องล้มตายเมื่อเผชิญศึกในสายตาของหลิวเหยาเขาไม่เคยเห็นชาวบ้านพวกนั้นเป็นมนุษย์ไม่ต่างจากว่านเจี้ยนเฉิงฝึกสายลับและนักฆ่าพวกเขาก็เห็นคนเหล่านั้นไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน คนเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกเลือกมาจากคนนับพันพวกเขาไร้ประโยชน์เมื่อไหร่จะถูกทำลายอย่างไม่มีทางเลี่ยงยูหมิงชวนนำลู่ชิงกลับไปยังเรือนพักเห็นสีหน้าของลู่ชิงยังไม่ดีขึ้นเขาถอนหายใจกอดนางไว้ฮู้หยินถึงข้าจะกลับมาภาคกลางเพื่อล้างแค้นแต่ข้ายังอยากกำจัดคนชั่วพวกเราไม่ใช่เตรียมการทีละก้าวหรอกหรือถ้าหลิวเหยาถูกกำจัดได้ในฤดูหนาวนี้ทั่วทั้งเหนือและใต้จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเราคนเร่ร่อนจะมีที่อยู่พวกเขาจะตั้งรกรากทำมาหากินได้สิ่งที่พวกเราลงมือทำย่อมคุ้มค่าถ้าฮูหยินอยากทำอะไรเพื่อชาวบ้านที่ถูกสังหารก็ร่วมมือกับข้าเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนทำศึกพรุ่งนี้คนจากเมืองเหอตงจะเดินทางกลับสมุนไพรชั้นดีจากเมืองหนิงโจเดินทางมาถึงวันนี้ฮูหยินไม่อยากไปดูหน่อยหรือยูหมิงชวนปลอบประโลมฮูหยินนุ่มนวลสุดท้ายเขาเห็นนางเปลี่ยนเป็นดีใจกระทั่งหลงลืมไปว่าพวกเขายังไม่ได้พักผ่อนในหลายวันมานี้แล้วเขาก็นำนางไปหน่วยเสบียงสมุนไพรจำนวน12 เกวียนผู้คุ้มกันขบวนเข้ามารายงานว่าพวกเขาเดินทางผ่านอี้โจสมุนไพรเกิดเสียหายไป2 เกวียนเพราะเกิดการจลาจลที่นั่นพวกเขาถูกชาวบ้านที่หิวโหยบุกปล้นถึงพวกเขาเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ทว่าชาวบ้านพวกนั้นมีจำนวนมากกว่ากลุ่มรุมปล้นพวกเขาด้วยจอบและคราดศีรษะของพวกเขาถูกตีจนได้รับบาดเจ็บกระทั่งยาวิเศษที่พวกเขานำติดตัวมาก็ไม่อาจรักษาบาดแผลระหว่างทางพวกเขาเฝ้ามองคนที่มาด้วยกันล้มตายไปทีละคนลู่ชิงได้ยินนางไม่สบายใจแต่เมื่อนางเห็นว่านลูกไก่ทองบรรจุมาเต็มเกวียนนางก็ใจชื้นขึ้นหวังเจี้ยนออกคำสั่งให้ทหารนำสมุนไพรไปตรวจนับมือก็ยื่นไปสัมผัสขนสีทองที่รากของต้นหลายครั้งนึกประหลาดใจไม่น้อยลู่ชิงบอกว่าขนสีทองของว่านลูกไก่ทองใช้ห้ามเลือดได้ชะงัดแต่หวังเจี้ยนไม่เชื่อเสียทีเดียวทันทีที่ทหารหน่วยเสบียงได้รับอุบัติเหตุจนมีบาดแผลหวังเจี้ยนล้างบาดแผลด้วยน้ำแล้วเขาก็หยิบขนสีทองเล็กน้อยมาปิดบาดแผลไว้ปรากฏว่าผลของมันเป็นอย่างที่ลู่ชิงบอกชั่วกระพริบตาเลือดหยุดไหลสมุนไพรชั้นเลิศแต่น่าเสียดายวันนี้เย่ชิวเหน็ดเหนื่อยเกินไปนางหลับอยู่ในห้องเมื่อนางตื่นก็ต้องดูแลฟังจีมิงแล้วนางจะมีเวลามาใส่ใจสมุนไพรชั้นเลิศนี้ได้อย่างไรหวังเจี้ยนนำลู่ชิงไปดูสมุนไพรบนเกวียนที่เหลืออีก2 เกวียนเป็นฉีลินเจียนี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นฉีลินเจียก้อนไม้สีแดงเต็มถุงผ้าเลือดของต้นไม้ไหลซึมออกมาจนจับตัวเป็นก้อนข้าได้ยินว่าฉีเหลียนเจียเกิดจากต้นไม้มังกรที่มีหน้าตาน่าเกลียดนักแต่มีสรรพคุณบำรุงเลือดถือเป็นยาชั้นดีใช้ทาภายนอกและกินใช่เจ้าบาดเจ็บมาก่อนหน้าจะให้ผลดีต่อร่างกายของเจ้าถ้าว่าน่าเสียดายพวกเราเพิ่งได้มันมาหวังเจี้ยนอธิบายให้ลู่ชิงฟังสีหน้าและน้ำเสียงตื่นเต้นแววตาวิบวับยิ่งพวกเขาคาดการล่วงหน้าได้ดีเท่าไหร่ความอยู่รอดในอนาคตย่อมมั่นคงมากเท่านั้นหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่476เยี่ยมหวังเจี้ยนเจ้าคิดว่าพวกเราน่าจะให้กัวจุนต้าเดินทางมาที่นี่แล้วให้เขาติดต่อกับเมืองหนิงโจเพื่อซื้อขายสมุนไพรลู่ชิงสัมผัสฉีลินเจียแล้วหยิบขึ้นมาดูคิดว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีแต่นางจะต้องให้เย่ชิวมาตรวจสอบดูก่อนเพราะนางไม่ไว้ใจจังต้านเสียทีเดียวไม่ใช่กัวจุนต้าตอนนี้
กำลังทำการค้าอยู่กับทางฝั่งตะวันตกจดหมายจากว่านเจี้ยนเฉิงบอกว่าเขาทำเงินให้พวกเราทุกวันหวังเจี้ยนชะงักทันหินแท่งในมือเขาเงยหน้ามองลู่ชิงกัวจุนต้าทำงานให้หลิวเฉินมานานหลิวเฉินไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยหรือปล่อยให้หลิวเฉินจัดการกับการค้าฝั่งตะวันตกเองแล้วให้กัวจุนต้าเดินทางมาภาคกลางแบ่งเบาภาระของพวกเราลู่ชิงหยิบว่านลูกไก่ทองนิ้วถูขนสีทองของมันแล้วยื่นออกไปให้แสงแดดส่องบนมือมองชัดๆนางคิดว่าเหมือนว่านลูกไก่ทองที่นางเคยใช้ตอนนางยังเด็กจากนี้ไปเมื่อทหารบาดเจ็บจะมีประโยชน์อย่างมากยู่หมิงชวนมองบันทึกเสบียงและอาหารมาตอนนี้ทหารมากมายกำลังยุ่งอยู่กับการนวดข้าวเจ้าและข้าวสาลีเมื่อเวลามาถึงฟางข้าวแกลบและฟางข้าวสาลีจะนำมาเป็นอาหารม้าได้ในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมาพวกเขาเตรียมทุ่งเลี้ยงสัตว์ตัดหญ้าแห้งที่ตากไว้แล้วมัดเป็นก้อนเมื่อถึงฤดูหนาวพวกเขาจะได้นำออกมาให้ม้ากินฤดูหนาวปีนี้ตราบใดไม่มีอุบัติเหตุกองทัพว่านเจี้ยนเฉิงจะไม่ขาดแคลนเสบียงอาหารและหญ้าแห้งปีนี้ทุกคนจะมีอาหารเต็มโต๊ะยู่หมิงชวนไม่อยากทำลายความเชื่อมั่นของทหารถ้าทหารและม้าของเขาขาดกำลังใจก็เท่ากับเขาขาดกำลังสำคัญไปมีหลายคนรั้งอยู่ในโรงเก็บเสบียงใหญ่จนตะวันตกดินเวลานั้นพวกเขาหันไปเห็นฮั่วจิงและจูเฟยหลังพวกเขาทำความสะอาดร่างกายและเปลี่ยนเสื้อผ้าพวกเขามาพบยู่หมิงชวนนั่งดื่มเป็นเพื่อนลู่ชิงขณะนั่งฟังทหารลาดตระเวนรายงานเรื่องเก็บเกี่ยวข้าวที่เมืองเทียนซุยหยางซีตอนนี้ดูแลควบคุมอยู่ที่นั่นถึงพื้นที่เพาะปลูกไม่ได้กว้างใหญ่เท่าพื้นที่เพาะปลูกในเมืองหนานอันแต่ข้าวงอกงามดีมีเด็กหนุ่มและชายชะกันอาสามาร่วมกับกองทัพทดแทนคนชราและคนอ่อนแอเมืองเทียนซุยยังมีทหารเร่ร่อนมากตอนนี้พวกเขาตั้งรกรากอยู่ในเมืองเทียนซุยมาครึ่งปีแล้วบางคนเพาะปลูกที่นั่นบางคนก็เข้ามาสมัครเป็นทหารบางทีนี่อาจเกี่ยวกับนิสัยส่วนตัวของหยางซีเขาฉลาดน้อยถึงเขาลุกลี้ลุกรนอยู่บ้างแต่เขาก็เป็นทหารมานานดังนั้นเขาจึงรับสมัครคนเข้ามาเป็นทหารมากกว่าในเมืองนานอันเสียอีกคนส่วนใหญ่ที่มาตั้งรกรากอยู่ในเมืองนานอันเป็นผู้อพยพมาจากที่อื่นไม่อยากสมัครเป็นทหารพวกเขายังอยากทำกสิกรรมยู่หมิงชวนเองก็ไม่ได้บังคับปล่อยให้พวกเขาอยู่ด้วยตนเองส่วนเมืองหลงเฉิงที่เฉินอันครอบครองอยู่ก่อนหน้าชาวบ้านเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวจนเพียงพอกับปากท้องของคนในท้องถิ่นจึงไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากเมืองนานอันเมืองเปาหานก็เหมือนกันสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองเมื่อทหารลาดตระเวนรายงานเรื่องเสบียงไม่จบฮั่วจิงจึงไม่มีโอกาสเปิดปากเขายืนอยู่ข้างๆก้มหน้าสีหน้าและท่าทางยังละอายใจลู่ชิงไม่ได้สนใจเขานางนั่งดื่มเงียบๆมือก็คีบอาหารเข้าปากหวังเจี้ยนเห็นยู่หมิงชวนและลู่ชิงไม่สนใจพวกเขาสองคนก็ไม่ได้ถามเขานั่งดื่มคีบอาหารเข้าปากไม่ร้อนใจหลังทหารลาดตระเวนรายงานจบยู่หมิงชวนก็ส่งสัญญาณให้ทหารลาดตระเวนเหล่านั้นออกไปเขาหันมาหาฮั่วจิงและจูเฟยพวกเจ้ามีข่าวการทหารจะรายงานหรือไม่ฮั่วจิงและจูเฟยมองหน้ากันแล้วก้มหน้าลงอีกท่านแม่ทัพพวกเราสองคนทำผิดมาร้องขอให้ท่านลงโทษและพวกเขาก็สุดเข่าลงเผาเสบียงของหลิวเหยาพวกเจ้าถือว่ามีความดีความชอบแล้วผิดตรงไหนสังหารชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เป็นฝีมือของหลิวเหยาไม่ใช่ความผิดของเจ้าแต่ท่านแม่ทัพสตรีและเด็กเหล่านั้นตายเพราะข้าเห็นพวกเขาฮั่วจิงรีบหุบปากในเมื่อเจ้าอยากโดนลงโทษ
ข้าจะสั่งลงโทษเจ้าลู่ชิงวางจอกเหล้าและพูดขึ้นมาในที่สุดหัวจิงมองลู่ชิงด้วยแววตาคาดหวังตอนเขากลับมาพบลู่ชิงอีกครั้งเขาก็อยากร้องไห้นักหลังได้ฟังจูเฟยเล่าว่านางบาดเจ็บสาหัสในฐานะทหารคุ้มกันข้างกายเขาถือว่าละเลยหน้าที่แม่ทัพยู่และคนอื่นๆเข้าไปช่วยลู่ชิงนำตัวนางออกมาจากเมืองฉางอันสำเร็จหัวจิงก็ลังเลอยู่หลายวันแต่เขาเลือกที่จะรั้งอยู่ในกวนจงต่อพลางคิดว่าถ้าไม่ลงมือทำอันใดบ้างจิตใจไม่อาจสงบลงได้เขาจึงล่าสัตว์บนเทือกเขาฉินหลิงทุกวันเพื่อประทังชีวิตแล้วคอยลอบสืบข่าวของหลิวเหยาต่อมาก็พบว่าเขาไม่อาจลอบสังหารหลิวเหยาได้เลยไม่ต้องพูดถึงว่ามีอินซิ่วคอยอยู่ข้างกายหลิวเหยาไม่ห่างเขาเพียงลำพังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลิวเหยาส่วนอาหารที่หลิวเหยากินก็มีคนชิมก่อนทุกครั้งเหล้าทุกไหเขาจะไม่ดื่มก่อนเช่นนี้แล้วหัวจิงนึกกังวลจนกระทั่งวันหนึ่งมีโรงงานกลั่นเหล้านอกเมืองฉางอันขนส่งเหล้าเข้ามาในวังหลวงหัวจิงบังเอิญได้กลิ่นเหล้าก็คิดว่าเหล้านี้เหมือนเหล้าที่เมืองว่านเจี้ยนเฉิงมากหัวจิงจึงคาดเดาว่าน่าจะมีคนจากว่านเจี้ยนเฉิงลอบเข้ามาในเมืองฉางอันเขาจึงตั้งใจค้นหาสุดท้ายได้พบจูเฟยหัวจิงหารือกับจูเฟยเรื่องแผนการที่เขาคิดเอาไว้ก็รู้สึกว่าอาจเป็นไปได้พวกเขาร่วมมือกันและหาโอกาสจนกระทั่งพบไร่นากว้างใหญ่นับหมื่นหมู่อยู่นอกเมืองถือเป็นความโชคดีแต่ไม่คิดว่าความโชคดีของพวกเขาจะนำความตายมาสู่ชาวบ้านนับร้อยคนฮู่หยินโปรดสั่งลงโทษข้าด้วยหัวจิงเงยหน้าเขาก็สบเข้ากับแววตารังเกียจของลู่ชิงต่อไปเจ้าไม่ต้องคุ้มกันอยู่ข้างกายข้าอีกกลับไปประจำตำแหน่งในกองทัพบทลงโทษแรกของเจ้าคือต้องสังหารทหารสยองหนู100 คนถ้าเจ้าทำไม่ได้ก็กลับไปว่านเจี้ยนเฉิงอยู่ที่นั่นจนแก่เฒ่าลู่ชิงยกจอกเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวไม่อยากเห็นหน้าหัวจิงอีกมีเพียงสิ่งเดียวที่จะเรียกขวัญกำลังใจของเขากลับมานั่นคือต้องลงไปสู่สนามรบสู้กับศัตรูขอบคุณฮู่หยินหัวจิงคำนับหลายครั้งลู่ชิงเห็นหัวจิงกระทำโง่งมนางก็รู้สึกปวดฟันเห็นหัวจิงได้รับโทษของเขาแล้วจูเฟยก็หันมามองลู่ชิงบ้างแต่ลู่ชิงถลึงตามองเขาโทษของเจ้าต้องมาจากแม่ทัพยู่ไม่ต้องมามองข้าลู่ชิงหงุดหงิดเพราะหัวจิงเป็นคนของนางสั่งลงโทษเขาได้แต่จูเฟยเป็นทหารลาดตระเวนของยู่หมิงชวนนางไม่อยากล้ำเส้นใช่ไม่อาจรบกวนฮู่หยินจูเฟยพยักหน้าหันมาทางยู่หมิงชวนก่อนไปกวนจงการปกป้องเมืองหนานอันล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าแต่ปล่อยให้นักฆ่าลอบเข้ามาได้รับโทษโบย10 ไม้ไปได้ยู่หมิงชวนสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงแต่จูเฟยซาบซึ้งใจเขาลากหัวจิงให้เดินออกไปด้วยกันเห็นพวกเขาจากไปแล้วหวังเจี้ยนก็ตบศีรษะของตนเองเกือบลืมถามลู่ชิงและยู่หมิงชวนถึงเรื่องสำคัญอย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของพวกเรานะ